เราทำนะครับก็จะได้ประมาณนี้ก่อนนะฮะรูปทรงคร่าวๆนะครับยอดจะต้องได้ประมาณครึ่งหนึ่งของบริเวณนี้นะครับพอได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยผมดัดตานี้รอไว้แล้วตรงนี้จะเป็นตาในอนาคตนะครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันต้นนี้เป็นต้นตะโกหนูใบดำมันนะครับใบดำมันเนี่ยจะเป็นใบที่ใหญ่กว่าตะโกหนูทั่วไปเล็กน้อยนะครับแล้วมีที่เรียกกันดำมันเพราะว่าใบสีเข้มนะครับแล้วก็ใบเป็นมันต้นนี้ผมเคยทำคลิปไว้แล้วเมื่อตอนประมาณปลายปี 2565 ตอนที่ผมได้ตอมาใหม่ๆนะฮะตอต้นนี้ผมได้มาจากงานประกวดบอนไซที่ขอนแก่นก็ประมาณเดือนตุลา 2565 นะครับเวลาผ่านไปประมาณ 2 ปีครึ่งนะครับก็ได้เป็นฟอร์มนี้นะครับในคลิปที่ทำครั้งแรกเป็นคลิปที่ผมได้ตอมาใหม่ๆแล้วก็ทำการปลูกลงกระถางนะฮะไปติดตามกันได้นะครับอยู่ใน EP 109 นะครับส่วนขั้นตอนวันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามมาครับจากคลิปเดิมนะครับตัดไว้เป็นเหลือแต่กิ่งเอาไว้นะครับแล้วช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เขาแตกกิ่งเมนมานะฮะอันนี้เป็นกิ่งที่ผมตั้งใจพยายามเลี้ยงให้ยาวนะฮะผมจะพยายามเลี้ยงกิ่งนี้ให้ใหญ่อีกสักเล็กน้อยนะครับคือลักษณะของต้นจะเทน้ำหนักมาทางด้านนี้นะฮะที่ออกแบบเอาไว้นะครับก็อันนี้เปรียบเสมือนเป็นกิ่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นกิ่งสองนะครับแล้วก็มีกิ่งหลังทางด้านหลังนะเป็นกิ่งหลังผมก็จะทำโชยให้ทิ้งมาทิศทางเดียวกับกิ่งหนึ่งนะครับให้รับกันมาครับแล้วก็ทำกิ่งนี้เลี้ยงได้ใหญ่แล้วนะฮะเลี้ยงได้ใหญ่ได้ขนาดก็เพิ่งเบรกไปนะฮะเบรกไปเมื่อช่วงเช้านะฮะที่ตอนนั้นยังไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะครับแล้วก็มีกิ่งต่างๆกิ่งหน้ากิ่งซ้ายขวาหมดเลยแล้วก็ตั้งยอดเอาไว้นะครับช่วงที่ผมตั้งยอดนะครับโดยทั่วไปเนี่ยก็จะใช้ไม้ไผ่ปักนะฮะไม้ไผ่ปักผูกค้ำยอดเอาไว้ไม่ให้ยอดหักหรือยอดเอียงนะครับอันนี้ผมมาลองใช้ใหม่ครับผมอันนี้เป็นท่อร้อยสายไฟนะครับหรือเราจะใช้ท่อ PVC ท่อสีฟ้าสีเหลืองอะไรก็ได้นะครับผมก็ลองใช้อันนี้ดูก็แข็งได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับเอายอดนี้อยู่ครับนะครับแล้วเราก็ผูกอาจจะผูกช่วยเป็นระยะก็ได้นะครับเพื่อความแข็งแรงนะฮะแต่ในยอดเนี่ยผูกอยู่แล้วนะครับยอดของต้นไม้ต้นนี้นะครับจากเดิมเนี่ยอยู่ในดินกระถางอันนี้เลยนะฮะแล้วก็กระถางเนี่ยถ้าสำหรับการหมักต้นไม้หรือหมักไม้เพื่อสร้างกิ่งสร้างอะไรพวกนี้ถือว่ากระถางใบนี้ค่อนข้างเล็กไปนิดนึงควรจะหากระถางที่ใหญ่กว่านี้นะฮะไม้จะได้เติบโตเร็วแต่ปรากฏว่าผมเลี้ยงในกระถางใบนี้นะครับแล้วก็ใช้พลาสติกเสริมเพื่อเพิ่มดินนะฮะให้ดินมีปริมาณเยอะขึ้นแล้วก็ให้ปุ๋ยปรากฏว่าไม้เติบโตได้เร็วดีนะครับสังเกตได้จากยอดอ่อนพวกนี้นะครับไม้จะแทงยอดอ่อนครับแล้วก็กิ่งผมก็สร้างรายละเอียดได้ในระดับหนึ่งแล้วนะฮะปรากฏว่าไม้เติบโตได้ดีนะครับผมก็ใช้ในลักษณะเติมดินต้นนี้ผมยังไม่เคยเปลี่ยนดินเลยนะครับในระยะเวลา2 ปีครึ่งนะครับแล้วไม้ก็ยังแทงยอดอ่อนอยู่กิ่งยังแข็งแรงอยู่ผมก็เลยยังไม่เปลี่ยนดินนะครับก็ไม้ยังแข็งแรงงดงามนะครับผมก็ไม่เปลี่ยนนะฮะจนกว่าดินที่เราใช้มันจะดูแน่นๆลดน้ำแล้วไม่ระบายน้ำหรือรากเต็มกระถางแล้วก็กิ่งเขาจะไม่ค่อยแตกนะครับกิ่งเขาจะไม่ค่อยแตกไม้จะไม่ค่อยพุ่งผมถึงทำการเปลี่ยนดินอันนี้ก็ยังดีอยู่นะฮะก็ใช้ไปก่อนนะครับแล้วก็ไม่ได้ขยายกระถางให้ใหญ่โตอะไรขึ้นมานะครับทางฐานรากเริ่มต้นจากด้านล่างก่อนนะครับฐานรากผมใช้ตะข่ายพลาสติกคลุมเอาไว้นะฮะเวลารดน้ำแล้วดินจะได้ไม่กระเด็นนะครับแล้วก็บางครั้งผมเติมดินไว้สูงนะฮะก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยมีดินเยอะบางทีรดน้ำแล้วดินมันกระเด็นนะครับอันนี้เป็นกิ่งที่โคนต้นนะครับที่แตกไว้แล้วก็
ส่วนไหนที่ไม่ใช้ก็ตัดออกนะฮะก็เห็นว่าโคนใช้ได้นะไม้ต้นนี้เป็นไม้มีโคนเขาจะไม่ได้แผ่กระจายแบบต้นไทรไกลนะครับแต่ว่าโคนเขาจะดูอวบๆนะฮะบริเวณลำต้นเปลือกเดิมนะครับค่อนข้างที่จะหยาบมากเลยนะครับเก่าแก่มากนะครับแต่ว่าเขาก็เนี่ยนะฮะตรงเนี้ยเก่าแก่มากอนาคตเขาก็จะหลุดร่วงไปนะครับเมื่อเขาหลุดร่วงไปเนี่ยเขาก็จะแตกเกล็ดอันใหม่ขึ้นมาอันนี้เกล็ดชุดใหม่ครับเกล็ดชุดใหม่ซึ่งอนาคตเขาก็จะแตกอีกอันนี้เป็นเกล็ดเก่ากิ่งเปลือกเก่านะครับที่ยังอยู่นะครับจะดูหยาบอันนี้จะดูละเอียดนะครับอันนี้เป็นเกล็ดชุดเก่านะครับอีกหน่อยเขาจะค่อยๆแตกไปนะครับหลุดล่อนไปแสดงว่าไม้เนี่ยมีการเจริญเติบโตขึ้นนะครับแล้วลักษณะของตะโกหนูนะครับเขาจะแตกบริเวณต้นนี่เยอะนะครับพวกเป็นกิ่งนะครับบางคนก็เรียกตะเกียงนะฮะคือเขาจะแตกบริเวณแบบนี้เยอะมากครับเราก็ตัดออกแต่บริเวณนี้นะฮะตรงนี้มันเป็นแผลของต้นนะครับพวกนี้ผมจะเก็บเอาไว้ที่เก็บเอาไว้เนี่ยบริเวณที่เป็นแผลแล้วมีกิ่งที่มันแตกออกมาบริเวณนี้เนื้อแผลจะเดินเร็วนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องเก็บเอาไว้ส่วนที่ไม่ต้องการเราก็เก็บออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เก็บต่อคราวนี้มาดูในกิ่งนะครับกิ่งผมก็ดูในลักษณะที่แตกเดิมนะฮะตัดปลายกิ่งไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เลี้ยงอันนี้ก็จะเดิมเลี้ยงอันนี้เป็นกิ่งย่อยนะครับและอันนี้เป็นกิ่งเมนครับให้ทิ้งยาวลงมากิ่งเมนนี้ผมก็ต้องการให้ใหญ่อีกสักนิดนึงนะครับกะว่าอีกสักประมาณครึ่งปีนะครับใหญ่ให้รับกับตรงนี้แล้วก็จะตัดนะครับแล้วก็เลี้ยงกิ่งชุดนี้เป็นกิ่งย่อยมาแล้วนะฮะก็ทางด้านกิ่ง2ตรงนี้เป็นกิ่ง1กิ่ง2กิ่งทางด้านนี้จะไม่ยาวมากนะครับผมจะไม่ยาวมากจะเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะฮะเมื่อสร้างไม้มาแล้วนะฮะตามที่ออกแบบไว้ตั้งใจว่าจะเป็นสามเหลี่ยมประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทิ้งยอดลงมาทางด้านนี้จะยาวหน่อยนะครับบริเวณกิ่ง2หรือก็ทำรายละเอียดไว้แล้วเช่นกันนะครับแยกเอาไว้แล้วก็ต้องมาเก็บงานอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับเก็บกิ่งพวกนี้ออกไปนะครับแล้วก็เดิมกิ่งตรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยมตรงๆนะครับพอเราแตกกิ่งออกมาผมก็บากกิ่งให้เป็นร่องนะครับพอเนื้อมันอมตรงนี้ก็จะเป็นรอยแยกนะครับกิ่งนี้ก็จะดูเรียวขึ้นนะฮะส่วนทางด้านบริเวณกิ่งหลังนะครับกิ่งหลังถ้ามองมาจากด้านหน้าเนี่ยจะมองเห็นกิ่งหลังชัดเจนนะฮะผมจะทำเป็นกิ่งที่มาทางด้านหลังแต่ว่าตีโค้งกลับมาทางด้านหน้านะครับเพื่อทำให้กิ่งเนี้ยรับกับกิ่งหนึ่งทางด้านหลังนะเป็นกิ่งทิ้งมาคู่กันนะครับส่วนกิ่ง4หรือกิ่งหน้าก็มีแล้วแต่ยังเล็กอยู่นะครับอันนี้เป็นกิ่งล้อหรือเป็นกิ่งที่เสริมทางด้านข้างให้เต็มนะครับจะอยู่ทางด้านหลังนะฮะเสริมทางด้านหลังเดี๋ยวพอเราเริ่มทำกิ่งไปเนี่ยจะมองเห็นชัดส่วนยอดนะครับยอดเนี่ยตั้งยอดเอาไว้นะครับผมก็ตั้งลำต้นเนี่ยมีลำต้นที่เอี้ยวนะครับผมก็ตั้งยอดให้มันเอี้ยวรับกับโครงสร้างของต้นนะครับแล้วก็จะทิ้งกิ่งด้านนี้ให้ยาวรับกับทางด้านสายมือรับกันลงมานะฮะอันนี้เป็นแนวทางหรือการออกแบบเอาไว้นะครับของต้นนี้เดี๋ยวผมจะมาไล่ทำรายละเอียดกิ่งอีกทีนึงครับการทำรายละเอียดกิ่งนะครับเนื่องจากต้นไม้เนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีช่วงต้นใหญ่และยาวนะครับการทำรายละเอียดกิ่งเนี่ยพอเรามีกิ่งเมนนะครับแล้วก็มีกิ่งย่อยในตัวกิ่งย่อยเองก็ต้องมีลักษณะเหมือนเป็นกิ่งเมนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะมีสลับซ้ายขวาเช่นกันนะฮะจังหวะของกิ่งย่อยนะครับมันจะต้องค่อนข้างห่างนิดนึงนะฮะอันนี้ต้องดูตามจังหวะของต้นไม้นะครับแล้วก็ดูขนาดของต้นไม้ถ้าเป็นไม้เล็กไม้จิ๋วรายละเอียดเราอาจจะกระชับเข้ามามากกว่านี้นะครับหมายความว่าพอแตกมารายละเอียดก็จะใกล้กับกิ่งต้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโครงสร้างที่ใหญ่รายละเอียดหรือกิ่งย่อยเนี่ยจะต้องค่อนข้างห่างกันหน่อยนึงนะครับเพราะว่าพุ่มของต้นไม้ต้นนี้
พุ่มเขาจะใหญ่ลักษณะพุ่มเขาจะกว้างนะครับเพราะฉะนั้นการทำรายละเอียดกิ่งเนี่ยต้องดูจังหวะของต้นไม้เป็นหลักนะครับเราจะมาใช้1 ตา 2 ตาแล้วทดอันนี้ก็ต้องดูลักษณะนะครับถ้าเป็นไม้เล็กไม้จิ๋วก็อาจจะ1 ตาหรือ2 ตาแล้วทดแต่ถ้าเป็นไม้ที่ต้นใหญ่ๆเราก็จำเป็นต้องดูขนาดตามความเหมาะสมนะครับอันนี้พิจารณาได้จากลักษณะของโครงสร้างลักษณะของกิ่งนะครับไม้กิ่งต้นนี้ผมทำกิ่งยาวนะครับพุ่มก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ใหญ่มากโครงสร้างของเขาเนี่ยลำต้นของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนโยนอ่อนช้อยนะครับกิ่งเราก็ทำในลักษณะที่อ่อนผิวไปตามลักษณะของลำต้นหรือลายเส้นนั่นเองนะครับเพราะว่าต้นมีความอ่อนนะครับคดโค้งกิ่งเราก็จะคดโค้งตามนะครับส่วนกิ่งจะคดโค้งมากน้อยส่วนตัวผมเองดูตามลักษณะโครงสร้างนะครับถ้าลำต้นบิดงอมากเราก็จะทำกิ่งบิดมากนะครับอันนี้อยู่ที่ความชอบหรือการออกแบบของแต่ละบุคคลครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ทำรายละเอียดกิ่งครับการทำกิ่งนะครับลวดกิ่งเดิมเนี่ยนะฮะผมก็เข้าลวดเอาไว้แล้วนะครับเข้าลวดนะฮะคราวนี้ลวดก็เริ่มอมครับเมื่อกิ่งเขาใหญ่ขึ้นเราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนลวดให้ใหญ่ขึ้นนะครับถ้ากิ่งอยู่ตัวแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเรายังต้องการดัดกิ่งอีกหรือยังไม่อยู่ตัวดีเราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนลวดนะครับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นอันนี้ผมจะเปลี่ยนลวดนะครับคือลวดยังไม่ค่อยอยู่ตัวดีนะครับจะเห็นว่าลวดอมกิ่งไปแล้วนะครับอมกิ่งหมายถึงว่าเปลือกหรือเนื้อของต้นไม้เนี่ยนะครับเริ่มเข้ามาอมในลวดถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยนะครับบางทีอมลวดมิดเลยนะครับก็ยากกับการแก้ไขเมื่อเราแกะลวดออกมานะครับลวดที่อมเนี่ยมันจะมีรอยแผลนะฮะมีรอยแผลพวกนี้ถ้ามันไม่ลึกมากนะครับสักประมาณครึ่งปีครับรอยลวดนี้ก็จะหายไปหลังจากแกะลวดแล้วนะครับก็มาเก็บกิ่งที่ไม่ต้องการออกนะฮะการเก็บกิ่งไม่ต้องการออกนะครับก็ใช้ได้2 อย่างใช้กรรไกรเก็บก็ได้หรือใช้ครีมเก็บก็ได้นะครับครีมท้องเรือครึ่งถ้วยนะครับเก็บได้ปักนกแก้วก็เก็บได้นะครับเก็บกิ่งนี้ออกทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเมื่อเราเก็บกิ่งเรียบร้อยนะครับก็มาคัดกิ่งพวกนี้ดูนะฮะกิ่งของเราเนี่ยก็จะมีกิ่งเมนกิ่งสลับซ้ายขวาไปคือกิ่งซับเมนอันกิ่งนี้นะครับเมื่อผมแกะลวดมากิ่งยังตกอยู่นะครับผมต้องการให้กิ่งเนี่ยตั้งขึ้นนะครับเพราะบริเวณนี้ช่องว่างตรงนี้มันจะว่างนะครับเราก็ต้องการให้มีกิ่งเพื่อลดช่องว่างนะฮะก็ต้องเข้าลวดใหม่สำหรับกิ่งที่แกะไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ยังไม่ค่อยอยู่ตัวดีนักนะครับแล้วก็นะฮะกิ่งเขายังตกอยู่จะเห็นว่ามีรอยลวดนะครับรอยลวดอันนี้ถ้าเราจะเข้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องกลับทางของลวดนะครับให้ไม่ทับตาเดิมหรือถ้าเราจะเข้าตามรอยเดิมก็ต้องค่อมตานะครับค่อมระหว่างลวดอันนี้ก็ได้นะ2 วิธีนะครับการใช้ลวดในการดัดต้นตะโกเป็นต้นไม้ที่กิ่งค่อนข้างแข็งนะครับเพราะฉะนั้นใช้ลวดเนี่ยขนาดเกือบเท่ากิ่งนะครับหรือเล็กกว่ากิ่งเล็กน้อยนะครับเพราะกิ่งเขาค่อนข้างแข็งนะครับแต่ถ้าเป็นกิ่งอ่อนๆก็อาจจะใช้ครึ่งหนึ่งของขนาดกิ่งได้นะครับลวดจึงมีหลายขนาดให้ใช้นะครับอันนี้กิ่งพวกนี้นะฮะใหญ่ได้ขนาดแล้วผมว่าผมเลี้ยงไม้ประมาณ2 ปีครึ่งนะครับประมาณ2 ปีครึ่งก็เริ่มได้ฟอร์มไม้แล้วนะฮะไม้เนี่ยเป็นฟอร์มให้มองเห็นแล้วนะครับผมก็นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเข้ากิ่งชุดนี้อีกนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูภาพรวมกันนะครับว่าภาพรวมเป็นอย่างไรนะครับผมจะเข้าลวดกิ่งนี้นะครับอันนี้การเข้าลวด
พวกกิ่งเมนต่างๆพวกนี้เราเข้าไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาเข้ากิ่งอื่นที่มันไม่ได้เป็น2กิ่งคู่กันหรือมีที่ล็อกกิ่งอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องไปอาศัยกิ่งอื่นก่อนนะครับผมก็ล็อกจากกิ่งอื่นนะครับที่มีความแข็งแรงนะฮะแล้วก็ค่อยไล่มาทางนี้ถ้าเราไม่ล็อกกิ่งแบบนี้นะครับลวดมันจะหมุนตามนะฮะลวดจะหมุนตามแล้วเวลาเข้าลวดเนี่ยมันจะไม่ได้กำลังนะครับพอเราเข้าลวดไปแบบนี้แล้วล็อกไปแบบนี้แล้วครับพอเราเข้าลวดก็จะไม่หมุนตามแล้วนะครับอันนี้ผมเข้าย้อนสอนนะครับเดิมลวดจะวนทางขวานะครับอันนี้ผมก็จะเข้าวนทางซ้ายนะคนละทางกับเส้นทางเดิมนะครับคือที่ผมเข้าเพราะว่าผมต้องการยกกิ่งนี้ให้สูงขึ้นพอเรายกขึ้นลวดอันเดิมเนี่ยเป็นเบอร์เล็กกว่านี้นะครับรับน้ำหนักของกิ่งความยาวของกิ่งเนี่ยไม่ได้ผมจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนลวดให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับตาไม้ผมต้องการแตกตาประมาณตรงนี้นะครับเราก็จะเว้นช่องของลวดเอาไว้จะไม่ทับตรงบริเวณที่เราต้องการให้แตกนะครับบริเวณนี้จะเป็นส่วนโค้งนะครับตาจะอยู่โค้งนอกมีตานี้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะไม่ใช้นะครับผมต้องการตาด้านในนะครับแตกไหมอนาคตนะครับเมื่อเราเบรกด้านนอกนะครับกิ่งด้านในเนี่ยจะแตกรายละเอียดมากขึ้นนะครับช่วงนี้รายละเอียดด้านในจะไม่ค่อยแตกเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมาแตกกิ่งที่ปลายหมดนะครับเมื่อกิ่งเราใหญ่ได้ขนาดเท่าที่เราต้องการแล้วเราก็เบรกนะครับการเบรกจะทำให้รายละเอียดกิ่งด้านในเนี่ยแตกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเว้นเอาไว้ได้เผื่อไว้ได้ด้วยนะครับเผื่อไว้เป็นในอนาคตว่าตาไม้เนี่ยจะแตกตามที่เราต้องการนะครับผมก็จะยกตำแหน่งกิ่งให้สูงขึ้นเพื่อลดช่องว่างบริเวณนี้นะฮะในอนาคตก็จะได้ลวดก็จะเห็นว่าถ้าผมปล่อยมือนะครับลวดก็จะอยู่ตัวนะครับเราก็จะได้แนวใหม่เดิมเนี่ยกิ่งเขาจะตกค่อนข้างตกนะครับเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วถ้ากิ่งเราใหญ่ได้ขนาดเท่าที่เราต้องการเราก็สามารถเบรกได้เลยถ้ายังไม่ใหญ่เท่าที่เราต้องการก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับไว้เบรกในอนาคตชุดนี้ผมต้องการตาด้านนี้นะครับตาด้านนอกตาด้านนอกสองข้างนะฮะอันนี้แตกอยู่ไม่ถูกใจเลยนะครับแต่ผมก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะครับไว้ดูไว้เป็นเผื่อเรื่องในอนาคตอันนี้มีตานะครับมีตาตรงนี้มีตานะครับตาของตะโกเนี่ยเยอะนะฮะตะโกหนูเนี่ยตาเยอะมากครับเนี่ยอย่างพวกนี้เป็นตาที่แตกมาเหลือเฟือเลยนะครับที่เราไม่ต้องการก็ตัดออกไปเพราะฉะนั้นตาคู่นี้มาแน่ๆนะครับผมเชื่อว่ามาแน่ๆในอนาคตนะครับเราก็บิดตารอไว้เลยบิดตารอหมายความว่าเราเข้าลวดแล้วก็บิดในแรงของลวดนะครับถ้าหมุนไปทางวนซ้ายนี่นะครับเราสามารถบิดตาให้ตาเนี่ยตั้งขึ้นหรือนอนลงได้นะครับอันนี้อยู่ที่ลวดนะครับนอกจากบังคับทิศทางของกิ่งแล้วก็ยังบิดตาบังคับตากิ่งได้ด้วยนะครับพอมากิ่งนี้นะครับกิ่งนี้จะมองเห็นว่ามันตกปลายกิ่งเนี่ยตกต่ำไปหน่อยครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าลวดให้มาอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับอันนี้นะครับอันนี้มันจะตกไปนิดนึงนะครับกิ่งเล็กกว่านะครับผมก็จะใช้ลวดที่เล็กกว่าเข้าได้2กิ่งพร้อมๆกันเลยนะครับผมจะเข้าลวด2กิ่งพร้อมกันเลยนะครับในครั้งเดียวกันเพราะลวดกิ่งเนี่ยมีขนาดเท่ากันใกล้เคียงกันนะครับผมก็จะใช้ลวดเบอร์เดียวจะเข้า2กิ่งนะครับครั้งแรกนะครับเราก็ล็อกกิ่งนี้ไว้ก่อนกิ่งด้านหนึ่งนะครับล็อกไว้ก่อนหมุนไปรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เข้ากิ่งอีกกิ่งนึงได้เลยนะครับต้องล็อกด้านนี้ไว้ก่อนนะครับถ้าเราเข้า2กิ่งจะด้านกิ่งด้านล่างหรือด้านบนล็อกด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้นะครับอันนี้ผมล็อกไปแล้วนะครับพอเราล็อกไปเราก็มาเข้าอันนี้ได้ยาวสุดเลยลวดก็จะไม่หมุนตามกันนะครับนี้เป็นวิธีการเข้า2กิ่งนะครับโดยลวดเส้นเดียวนะครับใช้ได้กับพันไม้ทุกชนิดนะฮะหลักการสำคัญก็คือเราต้องล็อกด้านหนึ่งไว้ก่อนให้แน่นเสมอนะฮะ
ให้แน่นเสมอก่อนแล้วค่อยมาเข้าครับพอเราเข้าด้านนี้เสร็จก็กลับไปเข้าด้านที่เราล็อกไว้ครั้งแรกได้เลยนะครับจะเห็นว่าพอผมเข้าไปแล้วก็สามารถดัดได้เลยนะฮะอันนี้ครับโดยที่ยาวเกินก็ตัดทิ้งไปนะครับด้านที่เราล็อกเมื่อสักครู่นี้เราก็มาเข้าต่ออย่างที่บอกนะครับตะโกหนูเป็นไม้ตายเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเราดัดรอไว้ได้เลยนะครับต้องการตาประมาณตรงนี้นะครับตานี้มีอยู่แล้วนะครับถ้าเราบิดลวดแรงนิดนึงตาไม้เขาก็จะเอ็นตามไปด้วยนะครับอันนี้อยู่ที่เราจะกำหนดนะครับแล้วก็การเข้าลวดนะครับอย่าไปเข้าแน่นมากเกินไปนะครับเข้าพอแน่นๆนะฮะพอแน่นพอดีนะครับไม่หลวมเกินไปนะครับแล้วก็ไม่แน่นเกินไปการที่เราเข้าลวดแน่นเกินไปนะครับบางครั้งอาจทำให้ต้นไม้ทิ้งกิ่งได้นะครับหรือเราเข้าแน่นและดัดมันรุนแรงมากเกินไปไม้ก็ทิ้งกิ่งได้เช่นกันนะครับก็ต้องดูตามความเหมาะสมนะฮะว่าเราจะใช้ลวดขนาดใดแน่นปานใดทิศทางไปทางไหนนะครับอันนี้คือข้อที่เราต้องพึงคิดไว้ในตอนเข้าลวดนะครับกิ่งนี้นะครับผมใช้ตาด้านนอกตาด้านนี้ไม่เอานะครับผมก็เอาออกตาที่เราตัดทิ้งไปนะครับพอเราตัดทิ้งไปเนี่ยตาที่ดูมันไม่ค่อยพุ่งเนี่ยมันจะเริ่มพุ่งมากขึ้นมันจะหากินได้เก่งขึ้นครับอันนี้ลวดกิ่งใหญ่เท่าที่ผมต้องการแล้วคือโคนใหญ่และปลายเรียวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเบรกแล้วกิ่งนี้การเบรกนะครับผมมีตาปลายอยู่แล้วตาตรงปลายนะครับพอผมเบรกตรงปลายนี้นะครับเบรกคือการตัดนั่นเองนะฮะจะเห็นว่ากิ่งมันใหญ่ยาวมันขนาดนี้แล้วนะฮะเบรกคือการตัดกิ่งที่มันยาวเกินต้องการออกจะเห็นว่าพอผมตัดไปปุ๊บอนาคตเนี่ยถ้าผมจะให้เลี้ยวสวยผมก็เลี้ยงรายละเอียดด้านในออกมาอีกครับก็ได้รูปทรงคร่าวๆของต้นตะโกหนูต้นนี้นะครับส่วนทางด้านบนเนี่ยยอดยังไม่ได้นะครับยอดยังไม่ใหญ่พอผมก็จะต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับกิ่งพวกนี้ก็จะดูเกะกะไปหน่อยหนึ่งนะครับเมื่อเราทำนะครับก็จะได้ประมาณนี้ก่อนนะฮะรูปทรงคร่าวๆนะครับยอดจะต้องได้ประมาณครึ่งหนึ่งของบริเวณนี้นะครับพอได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยผมดัดตานี้รอไว้แล้วตรงนี้จะเป็นตาในอนาคตนะครับในอนาคตจะมีตานี้นะฮะมีตานี้ออกมาครับแล้วก็มีตาด้านนี้ที่เรากำหนดเอาไว้แล้วครับตานี้นะฮะเป็นตาที่อยู่ในอนาคตจะเป็นตาที่พุ่งมาทางด้านหน้านะครับแล้วมีทางด้านนี้เป็นตาด้านข้างอีกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมวางแผนไว้ในอนาคตนะครับว่าพอมี2กิ่งนี้ไม้จะเริ่มเป็นฟอร์มมากขึ้นนะครับบริเวณนี้ผมจะปล่อยให้ใหญ่ได้ครึ่งหนึ่งของบริเวณด้านล่างนะครับพอปล่อยได้ใหญ่ได้ครึ่งหนึ่งของบริเวณด้านล่างเนี่ยอาจจะตัดประมาณแค่ประมาณตรงนี้นะครับหรือใช้ตานี้เป็นยอดต่อไปนะครับอันนี้อยู่ที่พอความใหญ่ของเขามาเนี่ยช่องจังหวะเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงอีกนะครับแล้วก็มีตาแตกมาใหม่ให้เราเลือกอีกแต่ที่เราวางแผนเอาไว้คร่าวๆก็คือ2กิ่งนี้แน่ๆนะครับแล้วก็ยอดไม่แน่นะครับยอดยังไม่แน่นะฮะแล้วอนาคตเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงอีกนะครับต้นไม้แต่ว่าจะเปลี่ยนในรูปทรงคล้ายๆเดิมนะครับตำแหน่งกิ่งอาจจะเปลี่ยนมีตาแตกมาใหม่ให้เราเลือกยอดแตกมาใหม่ให้เราเลือกนะครับอันนี้ผมต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับถ้าเราการต่อยอดนะครับถ้าเรามาตัดพวกนี้ทิ้งแล้วตัดยอดตรงนี้จะโตช้าลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเลี้ยงบริเวณนี้ให้ใหญ่นะครับเราต้องปล่อยพวกนี้ให้สมบูรณ์นะครับใหญ่แค่ไหนใหญ่คือบริเวณด้านบนยอดที่เราต่อใหญ่ประมาณครึ่งหนึ่งของด้านล่างก็คืออีกประมาณใหญ่ประมาณเท่านี้เลยนะครับอีกเกือบเท่าตัวของอันนี้นะครับทีนี้ช่วงที่เราเลี้ยงเนี่ยกิ่งของต้นเนี่ยนะครับน้ำเลี้ยงมันก็จะไปตามกิ่งต่างๆนะฮะถ้าเรายังไม่ได้เบรกเนี่ยมันก็จะขึ้นยอดเหมือนกัน
อันนี้ก็ถือว่าต้นไม้เนี่ยเลี้ยงไปได้สมบูรณ์แทบจะทั้งต้นนะครับไม่ว่ากิ่งไหนไม่มีกิ่งไหนที่ไม่เติบโตเลยนะครับอันนี้เป็นความแข็งแรงของต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยความแข็งแรงเขาจะไม่เหมือนกันต้นนี้นะครับระบบรากเขาดีนะครับเขาส่งน้ำเลี้ยงไปได้ทั่วต้นเลยและต้นไม้โตเร็วมากนะครับในขณะที่กระถางเนี่ยค่อนข้างเล็กนะฮะก็พอเขาโตแทบทุกกิ่งเนี่ยบางส่วนนะครับอันนี้ยังไม่ได้ใหญ่เท่าที่ผมต้องการนะครับผมก็ต้องเลี้ยงปล่อยต่อไปนะครับเหมือนกับบริเวณยอดเช่นกันเมื่อใหญ่เท่าที่ผมต้องการผมก็ตัดเบรกนะครับแล้วตาพวกนี้ก็จะเริ่มแตกออกมาอีกให้รายละเอียดเรามาอีกนะครับแต่ตอนนี้ผมต้องการให้ใหญ่สักนิดนึงนะครับยังไม่สมส่วนกับต้นครับหลักการในการสร้างไม้ต้นนี้นะครับผมใช้การวางตำแหน่งกิ่งก็ซ้ายขวาหลังหน้าก็เหมือน1 2 3เอามาประยุกต์ใช้นะครับเพราะว่าต้นนี้มันเป็นไม้ทรงต้นเอี้ยวนะฮะแล้วก็ต้นของเขาเนี่ยมีความคดงอด้วยโครงสร้างของเขากิ่งผมก็จะมีความคดงอบ้างนะครับมองเห็นความอ่อนช้อยของกิ่งนะครับแล้วต้นนี้ที่ใช้หลักในการทำกิ่งคือใช้ความกลมกลืนในที่นี้หมายความว่ากิ่งเนี่ยจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับค่อนข้างที่จะไปในทางทิศทางเดียวกันแล้วก็มีความอ่อนช้อยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมองจากด้านบนนะครับกิ่งเขาก็จะอ่อนช้อยคดซ้ายขวานะครับบริเวณด้านกิ่งที่ตกลงมานะครับก็ใช้บริเวณมีความอ่อนช้อยเช่นกันมีความโค้งนะครับใช้เส้นโค้งอันนี้ผมใช้หลักการเนี่ยคือความกลมกลืนมาใช้ในการทำต้นไม้ด้วยครับในการทิ้งกิ่งนะครับจะเห็นการทิ้งกิ่งก็จะเห็นคร่าวๆแล้วนะครับทิ้งกิ่งนี้จริงๆผมต้องเบรกสั้นกว่านี้นะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เบรกเพราะว่าความใหญ่ยังไม่เป็นที่ต้องยังไม่เท่าที่ต้องการนะครับไม้ตะโกนเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเป็นไม้ที่กิ่งเนื้อแข็งนะครับการเลี้ยงกิ่งเนี่ยก็ต้องให้ใหญ่เกือบได้ขนาดเท่าที่เราต้องการแล้วถึงเบรกนะครับผมใช้คำว่าเกือบเท่าที่เราต้องการนะครับพอเราเบรกไปแล้วเนี่ยกิ่งพวกนี้ก็ยังจะเติบโตอีกแต่ถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับอย่างเช่นโมกเพมหน้าโพไซไกพวกนี้เป็นไม้เนื้ออ่อนการสร้างกิ่งขึ้นมาแล้วเราเริ่มสร้างรายละเอียดเราต้องเบรกให้เร็วกว่าปกติหน่อยนึงเพราะช่วงที่เราสร้างกิ่งเนี่ยพวกกิ่งพวกนี้ยังจะโตอีกนะครับอันนี้เป็นหลักการในการสร้างไม้ของผมนะครับแล้วต้นนี้ลำต้นไม่ใหญ่มากเป็นไม้ที่ทรงเอี้ยวนะครับดูอ่อนช้อยนะครับกิ่งเราก็จะไม่ใหญ่มากนะครับอีกไม่นานผมก็จะเบรกกิ่งชุดพวกนี้พอเราเบรกกิ่งชุดด้านล่างนะครับเริ่มสร้างรายละเอียดชุดด้านล่างกิ่งด้านล่างเนี่ยจำนวนใบที่เยอะๆที่เราตัดออกไปพวกนี้นะครับพอเราตัดออกไปเนี่ยยอดเขาก็จะโตเร็วขึ้นนะครับไม้ก็จะพุ่งขึ้นบนนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังสร้างกิ่งยอดอาจจะช้าเล็กน้อยนะครับแต่เมื่อเราเบรกกิ่งนะครับกิ่งบางกิ่งผมก็เบรกไปแล้วนะครับเช่นอันนี้นะฮะเบรกไปแล้วนะครับแล้วก็สร้างรายละเอียดกิ่งอีกในบางส่วนนะครับกิ่งที่อยู่ด้านบนนะครับก็จะต้องเล็กกว่าด้านล่างกิ่งด้านล่างก็จะใหญ่แล้วก็เล็กเรียวขึ้นไปเรื่อยๆตามขนาดของลำต้นนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการที่เราทำต้นไม้นะครับที่พิถีพิถันแล้วก็ให้รายละเอียดในการทำนะครับแล้วก็ต้นไม้มันจะมีความสวยงามนะครับเมื่อเราลิดใบบางครั้งต้นไม้เนี่ยมีพุ่มเรามองไม่ออกนะครับแต่พอเรามาลิดใบเราจะมองเห็นโครงสร้างรายละเอียดแล้วก็การทดข้อทดกิ่งต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นการทำต้นไม้ที่ผมใช้หลักในการทำแทบทุกต้นนะครับก็ใช้ประมาณนี้นะครับต้นนี้ความกลมกลืนผมจะเน้นนะฮะเน้นคือทิศทางของกิ่งทิ้งลงมาให้กลมกลืนกันมาในทิศทางเดียวกันแล้วก็ขนานกันลงมานะครับเมื่อมันมีความกลมกลืนเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยดูไม่ขัดแย้งกันนะครับแล้วก็ดูสบายตาและดูนิ่มนวลนะฮะเพราะว่าต้นนี้มันมีความนิ่มนวลอยู่ในตัวนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่างๆหรือแนวความคิดในการทำต้นไม้หลักการในการออกแบบต้นนี้หลักๆเลยนะครับ
คือการวางตำแหน่งกิ่งการวางตำแหน่งกิ่งก็เป็นการวางตำแหน่งกิ่งของไม้ทรงต้นทั่วๆไปนั่นเองนะครับก็คือมีกิ่ง1กิ่ง2มีซ้ายมีขวามีหลังมีหน้านะครับอันนี้เป็นตามปกตินะครับแต่ว่าที่ผมมาเน้นในต้นนี้ก็คือการทำกิ่งให้เข้ากับรูปทรงของต้นไม้คือเน้นความกลมกลืนนะครับต้นไม้มีลักษณะเอี้ยวโค้งนะครับกิ่งผมจะทำโค้งแล้วก็มีความนุ่มนวลนะครับทั้งด้านข้างมองด้านข้างด้านบนด้านล่างนะฮะจะเห็นกิ่งที่ทอดทิ้งลงมานะฮะจะดูนิ่มๆสบายตาและกิ่งจะไม่ใหญ่มากนะครับอันนี้เข้ากับโครงสร้างของลำต้นนะครับเป็นหลักนะครับการสร้างต้นไม้นะฮะตัวผมเองจะเน้นโครงสร้างของลำต้นเป็นหลักว่าต้นนั้นมีลักษณะอย่างไรออกแบบอย่างไรให้เข้ากับโครงสร้างของต้นที่ใหญ่บึกบึนแล้วก็เลี้ยงกิ่งใหญ่ๆทำกิ่งให้มันแน่นๆพุ่มใหญ่ๆครับต้นที่ไม่ใหญ่มากหรือไม้บัณฑิตเราก็อาจจะต้นที่มันคดโค้งเราก็ทำกิ่งที่คดโค้งพุ่มใบไม่ใหญ่มากนะฮะอันนี้ก็เป็นหลักการแต่ละต้นไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าพื้นฐานการทำต้นไม้พื้นฐานเหมือนกันแต่ว่าหลักการปลีกย่อยเราอาจจะมาปรับเปลี่ยนประยุกต์ให้เข้ากับรูปทรงของต้นไม้ครับนี่ก็เป็นรูปแบบคร่าวๆของการทำบอนไซต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไล่เก็บรายละเอียดในงานอีกนะครับเช่นกิ่งบางกิ่งนะครับคัดกิ่งใหม่นะครับแล้วก็เข้าลวดในบางส่วนครับตัดด้านล่างทิ้งบางส่วนนะครับที่เป็นตาติดต้นไม้นะฮะอันนี้ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับต้องทำต่อนะครับแต่ว่าเวลาในการถ่ายคลิปเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับก็ตรงนี้ก็จะขอหยุดเอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะทำคลิปต้นนี้ต่อไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยรูปร่างรูปทรงของเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท้ายคลิปครับผมมีโอกาสไปฝึกอบรมสร้างอาชีพให้กับน้องๆผู้บำบัดยาเสพติดนะครับแล้วก็ได้คุยรายละเอียดกับน้องๆหลายๆท่านนะครับจะมองเห็นว่าบางท่านเนี่ยมีโอกาสมากมายเลยนะครับแต่กลับทิ้งโอกาสอันนั้นไปนะครับครั้งนี้เขาเข้ามารักษาเนื้อรักษาตัวใหม่เพื่อไปสร้างชีวิตใหม่รักษาความผิดพลาดของเขาใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับทุกคนครับมีความผิดพลาดกันเสมอนะครับแต่ทุกครั้งที่มีความผิดพลาดเราสามารถกลับตัวกลับใจแล้วก็หาโอกาสเพื่อทางเดินในชีวิตได้ใหม่นะครับผิดครั้งหนึ่งเราหยุดแล้วเราสร้างโอกาสใหม่โอกาสมีอยู่2ทางเลือกนะครับเลือกทางที่1ไปในทางที่ถูกทางที่ดีทางที่2ไปในทางที่ผิดนะครับอยู่ที่เราเลือกนะครับถ้าเราไปทางที่ถูกสาขาของความถูกต้องมันจะมีไปเรื่อยๆไต่เต้าไปสู่ความสำเร็จเรื่อยๆไต่เต้าไปในชีวิตที่ดีเรื่อยๆแต่ถ้าเราไปเลือกในทางที่ผิดอีกนะครับสิ่งที่มันผิดมันก็จะซ้ำซากอยู่อย่างเดิมนะครับความผิดต่างๆมันก็จะแตกสาขาเป็นความผิดไปเรื่อยๆยากที่จะกลับตัวกลับใจขึ้นมาได้นะครับแต่ถ้าเรากลับตัวกลับใจไปในทางที่ถูกได้ผมเชื่อว่าโอกาสและชีวิตที่ดีขึ้นมีอยู่ทุกคนครับสวัสดีครับ